ลืมตานะค่ะค่อนข้างอักเสบมีรอยถลอกกระพริบตานะมีด้านตรงข้างแผลเห็นชัดเจนโอเคเอาหน้าออกได้ Hello everyone, welcome back to the Lab ASMR. In today's video, I'm taking you along for an eye checkup with a Thai eye doctor, followed by a soothing eye spa designed to relieve dry eyes. I hope this chair experience feels both calming and insightful for you. Let me know your thoughts in the comments. And now, it's time to enjoy. ของคุณเล็กนะคะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเนาะไม่แพ้ยานะคะ ไม่แพ้ โอเคเล่าให้ฟังหน่อยมีอาการยังไงเกี่ยวกับตาบ้าง คือมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบตาแห้งคิดว่าเพราะว่าเราใส่คอนแทคเลนส์เพราะปกติจะเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์ถ้าออกนอกบ้านก็คือใส่คอนแทคเลนส์ตลอดแต่จะใส่เป็นเดลี่นะคะแล้วก็รู้ตัวค่ะว่าตาแห้งมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยอดน้ำตาเทียมบ้างไหมคะก็มีพกค่ะแต่ถ้าเกิดแบบคือมันไม่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหยอดบ้างไม่หยอดบ้างเดี๋ยวหมอตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเอาคางวางตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคนะผักเช็คนะดีมากเลยเดี๋ยวดูให้ว่าตาแห้งจริงไหมนะลืมตานะโอเคดีค่ะลุมม่านตาค่อนข้างใหญ่มองลงล่างนะมองขึ้นนะคะขออีกทีนะมองลงล่างนะมองขึ้นนะคะค่อนข้างอักเสบมองตรงนะโอเคเอาหน้าออกก่อนเดี๋ยวหมอจะหยอดยานะอันนี้เป็นน้ำตาเทียมที่ย้อมสีนะคะเราจะดูว่าตาแห้งเยอะไหมปริมาณน้ำตาเป็นยังไงเนาะคุณด้านบนนะคะโอเคก็พริบตาดีมากแล้วก็เอาคางวางเหมือนเดิมนะคะนี่ที่เปลี่ยนสีกระพริบตาอีกรอบนะโอเคมีรอยถลอกเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะอันนี้แห้งจริงโอเคแล้วก็เดี๋ยวหมอดูพวกต้อให้นะคะจะดูพวกต้อกระจกต้อหินต้อกระจกจริงๆเริ่มมีบ้างแล้วนะแต่ว่ามันน้อยอ่ะไม่เยอะโอเคก็เดี๋ยวตรวจต้อหินนะคะกระพริบตาได้ตลอดเลยนะคะนี่ค่ะขอเปลี่ยนด้านนะคะกระพริบตานะเก่งมากอ่ะลืมตานานได้ปิดไฟได้เลยค่ะกระพริบตาได้นะแต่ให้มองที่เดิมถูกต้องเลยแบบนี้แหละดีค่ะขออีกข้างหนึ่งนะคะกระพริบตาดีมากเลยไปเราก็จะเปลี่ยนสี
นี้ด้านตรงข้ามแผลเห็นชัดจริงอันนี้ย้อมสีไปนานก็ยังเห็นแผลอยู่เลยโอเคเอาหน้าออกได้โอเคมีหลายเรื่อง เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์แหละตามันเลยแห้งเยอะแล้วก็มีแผลถลอกด้วยใส่เป็นซอฟต์คอนแทคเลนส์ใช่ไหมใช่ค่ะดูไฮไลท์ละกันอันนี้คือตาข้างขวาวงที่เห็นเนี่ยคือแผลถลอกนี่คือแผลถลอกที่กระจกตาเนาะเยอะอะใช่แต่ว่าที่มันเป็นวงอย่างเงี้ยหมอคิดว่าเพราะว่าคอนแทคเลนส์มันมากดพอดีเลยอะแล้วก็ถ้าดูดีๆมันจะมีแผลถลอกตรงด้านนอกด้วยรอบๆด้วยเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเลยแต่ตรงเนี้ยเป็นเยอะมันเหมือนกับว่าคอนแทคเลนส์มันอาจจะฟิตไม่ค่อยดีหรือเปล่าถ้าคอนแทคเลนส์คับไปหรือว่าหลวมไปอ่ะพอเราใส่เข้าไปในตามันจะมีรอยกดที่กระจกตาทำให้เกิดแผลขึ้นอันนี้ตาขวานะแล้วก็ถ้าเป็นตาซ้ายตาซ้ายจะเห็นว่ามีแผลถลอกตรงนี้ค่ะคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มักจะมีแผลถลอกตรงเรนรอบๆเพราะว่ามันเป็นขอบของคอนแทคเลนส์มันจะขยับก็จะเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นเนาะแล้วก็หมอจะให้ดูว่าเนี่ยภาพ1กับภาพ2จะเห็นว่าน้ำตามันระเหยเห็นไหมดูใหม่นะภาพ1อันนี้น้ำตาเคลือบกระจกตาได้ดีก็คือสีเขียวที่กระจกตามันยังนวลๆอยู่อะค่ะแต่ว่าพอเป็นภาพ2เห็นไหมคะว่าตรงเรนเนี้ยน้ำตามันระเหยออกไปสีเขียวๆนวลๆมันก็เลยหายไปมันก็กลายเป็นสีดำเกิดขึ้นก็คือน้ำตามันระเหยไปแล้วเราย้อมสีน้ำตาให้เป็นสีเขียวเพื่อให้เราเห็นว่าน้ำตาที่อยู่ในตาของเรามันคงตัวไหมมันอยู่นานไหมก็คือคนตาแห้งไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำตามีแต่ว่าน้ำตาเขาผลิตได้ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ระเหยง่ายพอตาแห้งเยอะมันก็จะส่งผลทำให้ตาอักเสบขึ้นนะคะเวลาเราตรวจเราก็จะดูเยื่อบุตาขาวก็จะเห็นว่าเนี่ยตาของเรามันแดงอันนี้ตาขวานะส่วนอันนี้ตาซ้ายก็คือไม่แพ้กันเลยอักเสบทั้งคู่คือจริงๆคนเราทุกคนมีเส้นเลือดที่ตาขาวอยู่แล้วแต่มันจะเส้นเล็กมากจนกระทั่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วทำไมของเราถึงมองเห็นคะแปลว่าตอนนี้ตาเราอักเสบอยู่ตลอดเราก็เลยเห็นตาแดงเรื่อยๆที่ตาขาวตลอดเวลาเพราะเส้นเลือดมันขยายอักเสบอยู่ใช่แต่ถ้าเราทำให้ตาสงบลงตาไม่แห้งไม่อักเสบเส้นเลือดนี้มันก็จะหดเล็กลงคือเส้นเลือดไม่ได้หายไปแต่แค่หดเล็กเราก็จะกลับมาเห็นเป็นคนตาที่แบบขาวใสเหมือนเดิมแต่มันต้องใช้เวลาโดยเฉพาะคนใส่คอนแทคเลนส์อย่างตอนนี้แผลเยอะเราอาจจะต้องงดใส่เลยประมาณเดือนหนึ่งงดใส่คอนแทคเลนส์เดือนหนึ่งพอแผลปิดแล้วกลับมาเริ่มใส่ใหม่ให้ใส่สลับกับแว่นเพื่อให้ตามันได้พักบ้างไม่งั้นถ้าเราทำพฤติกรรมเดิมใส่เหมือนเดิมนานเหมือนเดิมไม่หยอดน้ำตาเทียมไม่ใส่แว่นเลยก็จะเป็นแผลเหมือนเดิมอีกนั่นแหละแล้วก็ทีนี้ก็มาดูเปลือกตาเปลือกตาเนี่ยเอาจริงค่อนข้างโอเคนะคะถือว่ามีต่อมไขมันอุดตันไม่เยอะนะทำไมเราต้องดูเปลือกตาด้วยตาแห้งก็ดูแค่เยื่อบุตาขาวสิคือบังเอิญว่าเปลือกตาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำหน้าที่ผลิตน้ำมันซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของน้ำตาตรงเปลือกตาเนี่ยจะมีท่อเนี่ยอันนี้พวกนี้ค่ะที่เป็นเม็ดๆขึ้นมาเนี่ยคือท่อต่อมไขมันเหล่านี้ค่ะมันจะผลิตน้ำมันแล้วก็ส่งเข้าไปในดวงตาของเราทำให้น้ำตาของเราไม่ระเหยง่ายทำให้ดวงตาชุ่มชื้นขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาเยอะหรือเราใส่คอนแทคเลนส์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เป็นโรคต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาก็จะทำให้น้ำตาระเหยง่ายเหมือนส่วนประกอบมันไม่ครบมีแค่น้ำแต่ไม่มีน้ำมันเนี่ยมันก็จะระเหยง่ายก็กลายเป็นตาแห้งอยู่ดีซึ่งถ้าเกิดรูเปิดปกติมันจะใสอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะไม่ค่อยเห็นรูเปิดเท่าไหร่เนาะซึ่งเคสเนี้ยเป็นแบบนี้แหละก็คืออุดตันน้อยมีอุดตันบ้างนิดหน่อยตรงเบรนเนี่ยแค่นิดเดียวเองแล้วก็ผิวเปลือกตาค่อนข้างมันทีนี้ถ้าคนเป็นเยอะค่ะเขาจะเป็นเลเวล2 3 4ก็คือน้ำมันที่ใสมันจะเริ่มเป็นน้ำขุ่นแล้วก็เริ่มกลายเป็นไขแล้วก็กลายเป็นยาสีฟันพอมันอุดตันเข้าไปในนี้ยังไงมันก็ไม่ออกอยู่แล้วเราก็ต้องมาทำไอสปากดระบายอันนี้คือเขากดออกมามันก็จะเห็นเป็นเส้นไขมันแบบนี้ออกมาเหมือนเราล้างท่อให้สะอาดนั่นแหละทำไมเราต้องทำด้วยถ้าไม่ทำเนี่ยผิวสกปรกขึ้นมาจะมีเชื้อโรคตัวหนึ่งชื่อว่าเดโมเด็กซ์มาเกาะ
เดโมเด็กซ์เนี่ยชอบมากกับไขมันที่มันอุดตันแบบเนี้ยมันก็จะมาเกาะที่โคนขนตาแล้วปล่อยสารอักเสบออกมาเปลือกตาเราจะเริ่มอักเสบบางคนที่เห็นเป็นตากุ้งยิงอยู่เรื่อยๆกำลังจะถามเลยใช่แล้วก็บางคนก็จะเป็นเปลือกตาอักเสบทั้งหมดเลยบวมแดงทั้งแผ่นตาเลยอะค่ะอันนี้เป็นโรคที่แบบเป็นมากขึ้นแต่ถ้าเรามาเจอเร็วๆแบบนี้ง่ายรักษาง่ายทำให้หายได้อันนี้เพิ่งโรคที่1 ส่วนอันที่2มีแค่2โรคอันที่2ก็คืออันนี้เป็นตามวัยของเราค่ะพอสักใกล้ๆเลข5แล้วอะค่ะเลนตาของเรามันจะเริ่มขุ่นมัวเนาะอันนี้ที่หมอถ่ายรูปไปอะค่ะมันจะไม่ชัดเท่ากับตาที่หมอเห็นก็คือด้านในของเราอะค่ะมันจะมีเลนตาอยู่นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้ที่เราคุยคือด้านหน้าตรงนี้ที่บอกว่ามีแผลกระจกตาก็คือตรงนี้ค่ะแล้วก็ที่ว่าตาแห้งอันต่อไปที่เราจะอธิบายก็คือเรื่องเลนตาตรงนี้ค่ะพอเริ่มอายุเพิ่มขึ้นมันจะเริ่มขุ่นขึ้นกลายเป็นสีเหลืองค่ะก็อันนี้ก็เป็นแล้วเราเรียกโรคนี้ว่าโรคต้อกระจกแต่ว่าต้อกระจกก็มีเลเวลของมันเนาะสมมุติเรายังอายุแบบยังไม่เยอะมากต้อกระจกก็อาจจะเข้มประมาณสัก 5% 10% ซึ่งตอนนี้เป็นแบบนั้นพออายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวสีความเข้มของเลนส์ก็จะเพิ่มขึ้นจนประมาณสัก 50-60% มันจะเริ่มเอฟเฟกต์ต่อการมองเห็นทำให้เรารู้สึกเลยว่าภาพมันไม่ชัดใส่คอนแทคเลนส์ก็แล้วใส่แว่นก็แล้วก็ทำไมก็ยังไม่ชัดอยู่ดีไปตัดแว่นก็ตัดไม่ได้เขาจะบอกเลยว่าค่าสายตามันแบบไม่ได้ช่วยอะไรเคยได้ยินไหมคะแบบแว่นไม่ได้ช่วยอะไรก็คือเป็นจากต้อกระจกถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปผ่าตัดต้อกระจกมันมีเกรดของมันถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเป็นน้อยอะค่ะเราผ่าเลยไม่ได้เพราะว่าเลนส์มันยังนิ่มอยู่การผ่าตัดค่อนข้างยากแล้วมันจะหายไปไหมคะไม่หายค่ะแต่ถ้าเราผ่าเสร็จแล้วจะไม่เป็นอีกแล้วนะคะโรคนี้โอเคแต่เราต้องรอให้มันถึงเวลาผ่าก่อนใช่โดยส่วนใหญ่เนี่ยต้อกระจกเราจะเข้มขึ้นจาก1อายุ2คือการเจอแสง UV ถ้าเราเป็นคนที่แบบอยู่แต่ในออฟฟิศอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอแสง UV ก็จะเข้มช้าส่วนใหญ่ก็จะไปผ่าตอนประมาณแบบ70อายุไม่ว่าเราจะผ่าเร็วผ่าช้าไม่ได้มีผลอะไรหรอกขอให้ถ้าเกิดถึงเวลาแล้วคุณหมอบอกให้ผ่าก็ผ่าเราก็จะกลับไปเห็นชัดอีกรอบนึงเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่ให้กลับเป็นเลนส์ใสเหมือนเราใส่เลนส์แว่นตาใหม่ในตาของเราบิวอินไปเลยใช่คราวนี้เราก็จะฟรีจากแว่นหรือคอนแทคเลนส์ได้ชั่วคราวกำลังจะดีใจเลยใช่สมมติวันนี้เราผ่าต้อกระจกเนาะค่าสายตาก็จะเป็น0อยู่แล้วเราใส่เป็นมัลติโฟกัลด้วยมองใกล้ก็มองใกล้ได้ด้วยไม่ต้องตัดแว่นสายตายาวแต่พอผ่านไปสัก 2-3 ปีเราจะยาวใหม่สายตาเราจะยาวใหม่อีกรอบมันเป็นธรรมชาติเลยใช่ทีเนี้ยถึงจุดนั้นบางคนก็ไม่ได้ใส่แว่นบางคนก็ใส่แว่นเพราะว่าความพึงพอใจในการมองเห็นชัดของคนมันไม่เท่ากันแต่ถ้าจับทุกคนมาวัดสายตาก็จะเห็นว่าเขายาวขึ้นยังไงค่าสายตาเขาก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนั่นแหละก็เลยพยายามบอกว่ามันไม่ได้แบบถาวรนะทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนั่นแหละค่ะส่วนอันสุดท้ายต้อหินที่ตรวจก็คือเราตรวจตรงนี้เลยก็เข้าไปดูที่จอตาข้างในก็ถือว่าขั้วประสาทตาดูดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่เหมือนต้อหินแล้วต้อลมอะคะต้อลมจะอยู่ด้านหน้าค่ะไม่มีนะไม่มีต้อลมใช่ถ้าต้อลมอะค่ะมันจะเป็นก้อนเหลืองๆอยู่ด้านข้างอันนี้ตาขวาอันนี้ตาซ้ายค่ะต้อลมไม่ชัดค่ะมันเล็กเนี่ยอันเล็กนิดเดียวแล้วก็ต้อลมจะรักษาเหมือนตาแห้งอยู่แล้วสมมติเรารักษาตาแห้งตาเสพให้ดีมันก็เหมือนรักษาต้อลมไปในตัวมันก็อาจจะหายไปได้หรือว่าไม่หายต้อลมไม่หายแต่ว่ามันจะไม่โตขึ้นอันนี้คือเล็กมากเล็กมากจริงๆอะค่ะเนี่ยแบบต้องซูมด้วยกล้องถึงจะเห็นนะถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือไม่เห็นเลยแล้วก็เป็นคนรูม่านตาใหญ่ขนาดม่านตาดีหรือไม่ดีไม่ดีจะแพ้แสงง่ายคือเหมือนเป็นกรรมพันธุ์นะคะซึ่งไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะโดยปกติแล้วคนทั่วไปรูม่านตาเขาจะประมาณ3 มิลแต่ว่าถ้าอยู่ที่มืดมันถึงค่อยขยายเป็นสัก5 มิลแต่อันนี้ดูด้วยตาประมาณ5 มิลเพราะฉะนั้นจะเซนซิทีฟกับแสงเหมือนเจอแสงแล้วม่านตามันไม่ค่อยหดมันก็เลยรับแสงเข้าไปเต็มก็เลยแพ้แสงง่าย
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหมอสั่งยาให้ ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลองทำไอสปาเนาะ ได้ โอเคเริ่มได้เลยนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวอันดับแรกทำความสะอาดหน้ากันก่อนนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประคบอุ่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางประคบค่ะ นี่ตัวประคบร้อนไปไหมคะ กำลังดีค่ะ ได้ค่ะ เราจะประคบอุ่นกันให้ตัวต่อมไขมันที่อุดตันอยู่ค่ะอ่อนลงประมาณ10 นาทีนะคะระหว่างนี้พักสายตาได้เลยค่ะ อันนี้ข้างในมันเป็นอะไรคะกลิ่นหอมจะเป็นตัวประคบสมุนไพรค่ะ ข้างในจะมาเป็นสมุนไพรประเภทเครื่องหอม แล้วก็จะเป็นตัวข้าวอะค่ะ ใช่ได้กลิ่นเหมือนข้าว ใช่ เคยทำไอสปามาก่อนไหมคะ ไม่เคย ไม่เคย เลยค่ะ ดูในรูปแล้วน่ากลัวมาก มันจะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ ตอนก่อนกดเราจะหยอดยาชาก่อน ใช่ เพราะฉะนั้นตอนที่ทำอาจจะมีตึงๆหรือว่าเคืองตาบ้างนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ็บก็แจ้งได้นะคะ แล้วมันต้องทำบ่อยแค่ไหนคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเยอะหน่อยส่วนใหญ่ช่วงแรกจะแนะนำประมาณสัปดาห์ละครั้งค่ะ หรือว่าไม่เกิน2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งเพื่อความต่อเนื่องอะค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเหมือนมาทำแล้วก็ทิ้งไปนานเนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ โ
นี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาประคบออกนะคะโอเคนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะกดต่อมไขมันกันค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตหยอดยาชาก่อนนะคะค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะโอเคเราจะเริ่มกันที่ข้างขวาก่อนนะคะนี้เป็นยาชาค่ะจะแสบตานิดนึงนะตอนที่หยอดลงด้านบนนะคะขออนุญาตนะหลับตาไว้ก่อนได้ค่ะแสบตาไหมคะนิดหนึ่งถ้าหายแล้วบอกนะคะโอเคแล้วค่ะ โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวลืมตาแล้วก็มองไปทางซ้ายบนนะคะประมาณนี้ เราจะเริ่มกดกับตรงหางตาก่อนค่ะ ถ้าเจ็บบอกได้นะคะ กระพริบตาได้ไหม ได้แต่ว่าเบาๆนะคะ ถ้าแสบตาหรือว่าเคืองตาบอกได้นะคะ แบบ แสบตาไหมคะ ไม่ กลัว เจ็บไหมเอ่ยตอนกด ไม่เจ็บอะ โอเคเดี๋ยวขอกดย้ำอีกทีนะคะ มองซ้ายบนเหมือนเดิมนะเป็นพอสมควรเหมือนกันค่ะ เจ็บไหมเอ่ย ไม่เจ็บค่ะ น่ากลัวเหมือนในรูปไหมคะ เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะมองซ้ายเหมือนเดิมค่ะ โอเค กดออกได้เยอะเลยค่ะ ตรงหางตา จริงเหรอคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปมองขวาบนนะคะ จะกดตรงหัวตากันนะคะ หลับตาพักก่อนได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หายใจก่อนได้ ได้เลย กั้นหายใจ โอเค ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ เดี๋ยวมองขวาบนเหมือนเดิมนะคะ แสบตาหรือว่าเคืองตาไหมคะ ไม่มีค่ะ ต่อไปมองลงด้านล่างนะคะ อันนี้เราจะกดเปลือกตาด้านบนกันนะคะ
ยวขอกดย้ำอีกรอบนึงนะคะมองด้านล่างเหมือนเดิมค่ะหลับตาพักได้นะคะรู้สึกแสบตาหรือว่าเคืองตาบ้างไหมคะไม่มี ไม่เลยเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวเรากดตาข้างซ้ายกันค่ะขอประกบข้างซ้ายสัก1 นาทีได้ไหมคะรู้สึกมันแห้ แห้ง ง เหรอคะจริงๆถ้าแห้งเดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้ได้ค่ะแห้งแค่ข้างซ้ายข้างเดียวเหรอคะหรือว่า2 ข้างโอเคมองด้านบนนะคะดีขึ้นไหมคะเดี๋ยวขอหยอดยาชาข้างซ้ายนะคะแสบตานิดนึงนะถ้าหายแสบตาเราบอกนะคะโอเค มองไปทางขวาบนนะคะแล้วกดต่างหางตากันก่อนเหมือนเดิมนะเดี๋ยวขอกดย้ำอีกรอบนะคะขวาบนเหมือนเดิม ต่อไปมองทางซ้ายบนนะคะ กดตรงหัวตากันค่ะ
หลับตาพักได้นะคะ ข้างนี้ออกเยอะป่ะ เยอะเหมือนกันค่ะโอเค เดี๋ยวขอกดย้ำอีกทีหนึ่งมองซ้ายบนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปมองลงด้านล่างนะคะเดี๋ยวกดเปิดตาบนกันนะคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ แสบตาหรือว่าเคืองตาไหมคะ ฝั่งซ้ายเคืองนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวขอกดย้ำอีกรอบนะคะ มองด้านล่างเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยค่ะ ข้างขวาดูจะเยอะกว่าซ้ายนะคะ แต่ว่าระดับความข้นนะคะ ก็พอๆกัน ค่อนข้างข้นเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะทำความสะอาดตากันนะคะ จะใช้เป็นตัวเจลชนิดพิเศษนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดคราบไขมันที่กดกันออกมา เจลตัวนี้จะสามารถเข้าตาได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแสบตาบอกได้นะ เดี๋ยวเราควรมองขึ้นด้านบนนะคะ ขออนุญาตนะคะขอต้นบัดแตะตานิดนึงนะคะแสบตาไหมคะ ไม่ค่ะ โอเค อีกครั้งนะคะ มองด้านบนนะ ต่อไปมองด้านล่างนะคะ อีกครั้งนะคะ หลับตาไว้ได้เลยค่ะ โอเค อันนี้จะทำความสะอาดตรงบริเวณขนตาค่ะ เป็นเจลตัวเดียวกันเลย โ
ขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นการนวดกดจุดค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงเจลก่อนนะคะ น้ำหนักมือหนักไปหรือเบาไปบอกได้นะคะ
apply อันนี้จะเป็นตัวน้ำเกลือค่ะทำความสะอาดตัวคราบเจลนะคะที่เกาะตามขนตาเดี๋ยวลองลืมตานะคะแสบตาไหมคะเดี๋ยวขอเช็ดขอบตานิดนึงมองด้านบนนะคะเดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมนะคะนี่อยากให้ทาครีมไปด้วยไหมคะโอเคเรียบร้อยค่ะ